คุณผู้ชมคะ ถ้าพูดถึงคำว่า quarantine หรือการกักตัว เชื่อว่าทุกคนคงนึกถึงภาพจำช่วงโควิดที่เราต้องอุดอูอยู่แต่ในห้อง สั่งอาหาร Delivery แล้วก็นั่งนับวันรอใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ เป็นช่วงเวลาที่ทรมานสุดๆเลย แต่คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วไอ้แนวคิดการกักตัวเนี่ยมันไม่ได้เพิ่งมีในยุคเรานะมันมีมาตั้งแต่ยุคกลางแล้วหรือกว่า600ปีที่แล้วแถมต้นกำเนิดของมันยังมาจากวิกฤตที่โหดร้ายกว่าโควิดหลายสิบเท่าเลยนะนั่นก็คือการโรคหรือ The Black Death ครับ คุณผู้ชมคะ แล้วที่พีคกว่านั้นคือ เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมคำว่า quarantine ถึงต้องเกี่ยวพันกับตัวเลข 40 ทำไมคนโบราณถึงไม่ออกกฎกักตัว 14 วัน หรือ 1 เดือนท่วนๆแบบบ้านเรา ตัวเลข 40 มันมีความลับอะไรซ่อนอยู่ วันนี้เราสองคนจะพาคุณผู้ชมย้อนเวลากลับไปสำรวจรากศัพท์และประวัติศาสตร์เลือดของการกักกันโรคที่เปลี่ยนระบบสาธารณสุขของโลกไปตลอดกาลครับ แล้วพื้นเพก่อนเลยนะคะ ย้อนกลับไปช่วงกลางศตวรรษที่ 14 ยุโรปตอนนั้นกำลังเผชิญกับความตายสีดำหรือ Black Death ที่ฆ่าชีวิตคนไปกว่าครึ่งทวีปเลยนะคะ ตอนนั้นวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่เกิด คนไม่รู้จักหรอก ไม่ว่าจะไวรัส แบคทีเรีย หรือแม้แต่หมัดหนู ใช่ฮะ ตอนนั้นความเชื่อหลักๆเลยคือโรคระบาดมาจากแมอัสมาหรืออากาศที่เป็นพิษ คุณผู้ชมลองนึกภาพตามนะครับ พอเชื่อว่าอากาศเป็นพิษ วิธีแก้ปัญหาของคนยุคนั้นเลยแปลกประหลาดมากเลยฮะ อย่างเช่น หมอรักษาโรคระบาดที่ใส่หน้ากากจะงอยปากนกยาวๆเที่ยวๆน่ะ ไม่ได้ใส่เอาเท่นไหมครับ ข้างในจะงอยเขาจะยัดพวกสมุนไพรกลิ่นหอมๆเข้าไป เพื่อดมดับกลิ่นเหม็นที่เชื่อว่าเป็นเชื้อโรค โอ้ย แล้วยังมีวิธีเอาตัวรอดแบบสุดโต่งอย่างการไม่อาบน้ำด้วยนะคะ เพราะคนยุคนั้นเชื่อว่าการอาบน้ำด้วยน้ำอุ่นจะทำให้รูขุมขนเปิด แล้วไอพิษจากอากาศจะแทรกซึมเข้าสู่ร่างกายได้ง่ายขึ้นอีกเอาสิ สรุปโรคไม่ติดเชื้อราแทน โอ้ยเหม็นทั้งเมืองแน่นอนครับทีนี้ แต่พอสวดมนต์ก็แล้วพกดอกไม้ก็แล้วไม่อาบน้ำก็แล้ว โรคก็ยังระบาดหนักอยู่ดี เมืองท่าการค้าอย่างรากูซ่าหรือเมืองดูบรอฟนิกในโครเอเชียปัจจุบัน ก็เลยปิ๊งไอเดียว่าเฮ้ยในเมื่อเราคุมโรคไม่ได้ เราก็คุมคนสิ ถูกต้องเลยค่ะ รากูซ่าเลยออกกฎหมายในปี 1377 ว่า เรือทุกลำที่มาจากพื้นที่เสี่ยง ห้ามเข้าเมืองทันที ให้ไปจอดลอยลำรอที่เกาะ หรือพื้นที่ที่จัดไว้ก่อน เป็นเวลา 30 วัน กฎหมายนี้ภาษาอิตาเลียนเรียกว่าเทรนติโนที่แปลว่า 30 ค่ะ อ้าวแล้วถ้ามันคือเทรนติโน30 วัน แล้วคำว่าควอรันทีนโผล่มาได้ยังไงล่ะครับ จุดเปลี่ยนมันอยู่ที่เวนิสนี่แหละค่ะคุณผู้ชม เวนิสในยุคนั้นคือมหาอำนาจทางการค้าทางทะเล เรือเข้าออกวุ่นวายมาก เวนิสก็เลยเอาไอเดียเทรนติโนมาปรับปรุง แต่รู้สึกว่า 30 วันมันน้อยไป เลยขยายเวลาเป็น 40 วัน ซึ่งภาษาอิตาเลียนคำว่า 40 คือ quaranta และระยะเวลา 40 วันก็เรียกว่า quarantina ปิ๊งตอง นี่แหละค่ะ รากศัพท์ของคำว่า quarantine ที่เราใช้กันทั่วโลกค่ะ โอ้โห รากศัพท์มาจากภาษาอิตาลีนี่เอง แต่เดี๋ยวนะฮะทำไมเวนิสถึงต้องเจาะจงเป๊ะๆว่าต้องเป็น 40 วันด้วยล่ะครับ มันมีนัยยะอะไรพิเศษหรือเปล่าครับ อ๋อ มีค่ะ ในเอกสารประวัติศาสตร์บอกไว้ว่าตัวเลข 40 เนี่ย เกิดจากการผสมผสานระหว่างการแพทย์โบราณ และความเชื่อทางศาสนาเข้าด้วยกันเลยค่ะ ทางการแพทย์ยุคนั้นอิงตามหลักของฮิปโปเครติสบิดาแห่งการแพทย์ที่เชื่อว่าโรคภัยไข้เจ็บแบบเฉียบพลัน มักจะแสดงอาการและสิ้นสุดลงภายใน 40 วันพอดีเป๊ะเลย อ๋อ คือถ้ารอครบ 40 วันแล้วไม่มีใครตายบนเรือ ก็แปลว่ารอดปลอดเชื้อแน่นอน ถูกต้องเลยค่ะ และอีกมุมหนึ่งที่ทรงพลังมากในยุคกลางก็คือศาสนา ตัวเลข 40 ปรากฏในคัมภีร์ไบเบิลบ่อยมากเลยนะคะ อย่างน้ำท่วมโลกในยุคเรือโนอาห์ก็ฝนตก 40 วัน 40 คืน หรือพระเยซูเสด็จไปในถิ่นทุรกันดารก็ 40 วัน ดังนั้น 40 จึงเป็นตัวเลขแห่งการชำระล้างและการเกิดใหม่นั่นเองค่ะ โคตรลึกซึ้งเลยครับ แต่คุณผู้ชมคิดดูนะ การต้องติดแงกอยู่บนเรือหรือบนเกาะ 40 วัน ในยุคนั้นมันไม่ได้ชิลแบบเรานอนดูซีรีส์อยู่บ้านนะครับ เวนิสได้สร้างเกาะกักโรคขึ้นมาเรียกว่าลาซาเรโตแบ่งเป็นลาซาเรโตเวกิโอสำหรับคนป่วยหนักรอตาย และลาซาเรโตโนโวสำหรับคนเสี่ยงที่ต้องรอดูอาการและกักสินค้า สภาพคนเป็นอยู่นั้นแออัดสิ้นหวัง เรียกว่าเป็นเหมือนคุกไกลๆเลย ใครโชคดีไม่ติดโรคมาตั้งแต่แรกก็อาจจะมาติดเชื้อเอาบนเกาะนี้แหละครับ เป็น 40 วันที่วัดใจมัจจุราชสุดๆเลย ฟังดูโหดร้ายนะคะ
แต่นี่แหละค่ะคือนวัตกรรมเชิงสถาบันด้านสาธารณสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคที่วิทยาศาสตร์ยังมืดบอดอยู่ด้วยค่ะ เวนิสคือเมืองแรกในโลกที่ตั้งสำนักงานสาธารณสุขหรือซานิตาขึ้นมาจัดการเรื่องนี้อย่างเป็นระบบเลยค่ะ ใช่ครับ และสิ่งที่น่าสนใจที่ผมได้เรียนรู้จากเรื่องนี้คือ เส้นแบ่งระหว่างสองคำที่คนมักจะสับสนกันจำไว้นะครับ quarantine หรือการกักตัวคือปราการป้องกันเรื่องเวลา คือรอดูอาการของคนที่มีความเสี่ยง ส่วน isolation หรือการแยกตัวคือปราการเรื่องพื้นที่คือแยกคนป่วยชัวร์ๆออกจากสังคมครับ สุดท้ายนี้นะคะ ไม่ว่าเทคโนโลยีการแพทย์เราจะล้ำหน้าไปแค่ไหน มีวัคซีนที่ยอดเยี่ยมเท่าไหร่ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีโรคระบาดอุบัติใหม่โผล่มา แนวคิดจากชายฝั่งเวนิสเมื่อ 600 ปีก่อน อย่างควอรันทีนก็ยังคงเป็นเกราะป้องกันด่านแรก ที่มนุษยชาติหยิบมาใช้อยู่ดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับกับที่มาของคำว่า quarantine ฟังแล้วตอนที่กักตัว 14 วันนี่รู้สึกชิลไปเลยไหมครับ ใครเคยมีประสบการณ์กักตัวและทำกิจกรรมอะไรแปลกๆ แก้เบื่อบ้าง พิมพ์คอมเมนต์เล่าให้เราฟังหน่อยนะครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆได้สาระ เปิดมุมมองแบบใหม่แบบนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดค่ะ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป